นั้นเป็นเครื่องหมายของเครื่องรางยมทูตคิดว่าพวกเธอคงคุ้นกับนิทานเรื่องสามพี่น้องกันดีกาลครั้งหนึ่งมีพี่น้อง3 คนเดินทางไปตามถนนอันคดเคี้ยวและเปล่าเปลี่ยวในยามเย็นในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงแม่น้ำซึ่งลึกเกินใครจะว่ายข้ามไปแต่พวกเขาได้เล่าเรียนเวทมนต์ศาสตร์พวกเขาจึงแค่โบกไม้กายสิทธิ์และเสกสะพานขึ้นแต่ก่อนที่พวกเขาจะข้ามแม่น้ำไปก็พบร่างสวมหมวกคลุมหัวยืนขวางทางเขาไว้มันคือยมทูตซึ่งโกรธที่รู้สึกว่าถูกโกงเพราะปกติพวกนักเดินทางจะจมน้ำตายที่นี่แต่ยมทูตเจ้าเล่ห์มากเขาแกล้งทำยินดีกับ3 พี่น้องที่เก่งเรื่องเวทมนต์และบอกว่าจะให้รางวัลในฐานะที่ฉลาดหาทางข้ามแม่น้ำได้พี่ชายคนโตขอไม้กายสิทธิ์ที่จะทำให้เขาชนะทุกการต่อสู้ยมทูตจึงตัดกิ่งต้นเอลเดอร์ริมตลิ่งมาทำไม้กายสิทธิ์ให้เขาพี่คนที่2เขาเป็นคนยโสอยากจะให้ยมทูตอับอายเขาขออำนาจเรียกคนที่เขารักกลับมาจากความตายยมทูตจึงหยิบหินจากแม่น้ำและมอบให้กับเขาไปและสุดท้ายยมทูตก็ถามน้องคนที่3เขาฉลาดที่สุดเขาขออะไรก็ได้ที่จะนำตัวเขาออกไปจากที่แห่งนั้นโดยยมทูตไม่สามารถติดตามไปได้ยมทูตจึงมอบผ้าคลุมล่องหนของตนให้เขาติดตัวไปอย่างไม่เต็มใจนักแล้วพี่น้องทั้ง3 คนก็ต่างแยกย้ายกันไปพี่ชายคนโตไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งเขาใช้ไม้กายสิทธิ์สังหารพ่อมดคนหนึ่งตายเขาหลงในอำนาจที่ไม้เอลเดอร์มอบให้กับเขาว่าเขาเก่งกว่าผู้ใดในโลกนี้แต่คืนนั้นเองตอนเขาหลับพ่อมดคนหนึ่งก็มาขโมยไม้เอลเดอร์และฆ่าเขาตายยมทูตจึงได้พี่ชายคนโตไปเป็นของตนส่วนพี่ชายคนรองกลับบ้านเขาหยิบก้อนหินมาหมุนในมือเขา3 ครั้งเขาดีใจมากเมื่อหญิงที่เขาหวังจะแต่งงานด้วยก่อนเธอตายจากปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาแต่เธอโศกเศร้าและเย็นชาเพราะว่าเธอไม่ได้อยู่ในโลกนี้อีกต่อไปแล้วเขาเป็นบ้าเพราะความไม่สมหวังและฆ่าตัวตายเพื่อไปอยู่กับเธอยมทูตจึงได้พี่ชายคนรองไปเป็นของตนส่วนน้องชายคนที่3ยมทูตค้นหาเขานานหลายปีแต่ก็ไม่พบเขาเลยจนกระทั่งเมื่อถึงการชราภาพน้องคนสุดท้องเขาจึงถอดผ้าคลุมล่องหนออกและมอบต่อให้บุตรชายจากนั้นยมทูตและตัวเขาก็ร่วมเดินทางเคียงข้างจากชีวิตนี้ไปอย่างเสมอกันไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ไม้กายสิทธิ์ทรงพลังที่สุดที่เคยมีก้อนหินชุบวิญญาณและผ้าคลุมที่สามารถล่องหนได้เมื่อรวมกันจะกลายเป็นเครื่องรางยมทูตเมื่อรวมกันจะทำให้กลายเป็นนายแห่งยมทูต